สวัสดีครับสำหรับบูลีนและซับดีซีรีส์ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการรักษาความโค้งและผิวเรียบเนียนหลังจากบูลีนบนพวก Curve Surface นะครับอย่างเช่นผมทำการบูลีนงานชิ้นเนี้ยที่คล้ายแคปซูลลงไปนะครับเวลาเราจัดเรียงโทโปโลจีใหม่เนี่ยมันจะมีการผิดเพี้ยนของ Curve เดิม Curve Surface เดิมไปนะครับและถ้ายิ่งเราใส่ Sub D Modifier ลงไปแล้วเนี่ยเอาให้ดูนะครับเห็นไหมครับมันจะมีอาการ Pinching ขึ้นมาทางด้านข้างนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการแก้ให้พื้นผิวกลับมาเรียบเนียนเหมือนเดิมหรือเรียบเนียนให้ได้มากที่สุดนะครับ อันดับแรกผมจะเอาลูกบาศก์ขึ้นมา1ชิ้นนะครับหลังจากนั้นสเกลในแกน x ให้ได้ประมาณนี้แล้วก็ apply scale ลงไปนะครับเข้ามาใน edit mode แล้วก็ Ctrl B เพื่อ bevel นะครับกด C เพื่อเปิดคำสั่ง clamp นะครับเสร็จแล้วลากให้มันชิดกันเลยแล้วก็ผมใช้ clean up ของ machine tool นะครับกด 3 เมื่อเราได้ชิ้นงานอันนี้เรียบร้อยแล้วก็ทำการ Copy ขึ้นมานะครับ2อันแล้วก็เปิด wireframe นะครับแล้วผมก็หันมันมาประมาณนี้แล้วก็เลื่อนลงมานะครับเพื่อที่จะตัดตอนตัดก็พยายามวางให้มันอยู่บนเส้นนะจุดตัดให้ได้มากที่สุดนะครับโอเคแล้วผมก็บูลีนนะครับไปเมื่อบูลีนเสร็จแล้วผมจะตัดตัวคัตเตอร์อีกรอบนะครับผมก็จะตัดให้ได้ทรงประมาณนี้แล้วก็ทำการ apply modifier ไปนะครับเมื่อ apply เสร็จแล้วเนี่ยผมจะมาไล่เก็บ topology เพื่อใช้งานกับ sub d modifier นะครับโอเคผมเปิด Ensolve ขึ้นมานะครับ
เมื่อเราต่อเส้นได้คร่าวๆแล้วก็ทำการเลือก Sharp Edge นะครับแล้วก็ Bevel ลงไปนะครับเพื่อเพิ่ม Supporting Edge นะครับเมื่อเพิ่มเสร็จแล้วให้เราใส่ Sub D Modifier ลงไปนะครับโอเคเรามาดูปัญหานะครับจะเห็นได้ว่ามันมีอาการ Pinching เกิดขึ้นเห็นได้ชัดเลยนะครับอันเนี้ยคือปัญหาทั่วไปของงานที่แปลงจากบูลีนมาเพื่อใช้กับ Sub D Modifier นะครับเพราะว่า Sub D Modifier เนี่ยมันจะมีการดึง Topology ไปมานะครับยิ่งถ้าเป็นพื้นผิวโค้งเนี่ยปัญหาเนี่ยจะเห็นได้ชัดยิ่งขึ้นนะครับวิธีการแก้โดยทั่วไปนะครับที่เขาใช้กันเขาจะใช้ Shrink Wrap Modifier ในการแก้นะครับอันดับแรกผมจะเลือกเฟสที่อยู่ข้างในนะครับที่เป็นอยู่ข้างในช่องนี้นะครับเลือกมันขึ้นมาแล้วก็มาที่ Data นะครับตัว Vertex Group เราก็เพิ่ม Group ลงไปนะครับแล้วก็ Assign มันลงไปนะครับอันนี้ไม่ใช่ครับผมต้องกด Ctrl I Invert ก่อนแล้วก็ Assign ด้านนอกลงไปนะครับเสร็จแล้วให้เรามาเพิ่มมาที่ตัวเนี่ยที่เราแบ็กอัพไว้กดใส่ไป Sub D Modifier เนี่ยใส่ไป4 Level นะครับแล้วก็ปิดไปก่อนกลับมาที่ Object หลักนะครับมาใส่ Shrink Wrap นะครับเสร็จแล้วตัว Target เนี่ยให้เป็น Cube นี้นะครับแล้วก็มาเลือก Vertex Group ตามนี้แล้วก็เปิด Sub D Modifier ด้วยนะครับจะเห็นได้ชัดว่าตัวข้างๆเนี่ยอาการ Pinching เนี่ยมันหายไปแล้วนะครับเห็นไหมครับแต่ในงานประเภทเนี่ยถ้ามันเป็นการเจาะช่องลงไปแล้วเราใช้ Vertex Group ในการ Shrink Wrap เนี่ยบางทีตัวชิ้นงานข้างในเนี่ยจะมีปัญหาแบบนี้นะครับเพราะว่า Area ที่เราไม่ได้ใส่ Vertex Group ลงไปเนี่ยมันจะไม่ได้ถูกดึงเข้าไปด้วย เราสามารถทดลองแก้ได้โดยใส่เพิ่ม Vertex Group นะครับแต่ว่าใส่ไปสักเวทเนี่ย 0.5 เราลอง Assign ลงไปนะครับ แต่ถ้ายังไม่ได้นะครับมีอีกวิธีหนึ่งคือเห็นไหมครับเวลามันชิงแรปลงไปแล้วเนี่ยตัวพื้นผิวของงานเนี่ยมันโดนแรปลงไปอยู่ข้างล่างเนี่ยให้เรามาที่ตัวลูกบากนะครับที่เราเป็นทาร์เก็ตของชิงแรปเนี่ยให้เราขยายขึ้นมาเพื่อคลุมอย่างนี้นะครับโอเคผลลัพธ์ดีขึ้นแล้วนะครับเราสามารถปรับจูนได้ในการเทส Curve Surface นะครับให้เราเปิด
มาที่ Matcap นะครับ Matcap ปกติเนี่ยใช้ตัวนี้กันนะครับ Studio Light นะครับมันจะเห็นได้ชัดเลยว่าตัว Surface เนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับผมทดลองเปิดให้ดูนะครับถ้าเราไม่ใช้ Shrink Wrap จะเป็นแบบนี้นะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันมีอาการ Pinching แบบชัดเจนนะครับพอเราใส่ Shrink Wrap Modifier ลงไปแล้วเนี่ยโอเคเราสามารถมาปรับ Offset ตัวนี้เล่นได้อีกนะครับผลลัพธ์เนี่ยในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่เพอร์เฟกต์แต่ว่ามันดีกว่าเดิมเยอะเราก็จะได้งานบูลีนที่แก้โทโปโลจีแล้วเอามาใช้กับซับดีเนี่ยก็ยังคงความเรียบเนียนของพื้นผิวไว้ได้มากขึ้นนะครับเทคนิคนี้สามารถนำไปปรับใช้กับงาน Hard Surface ได้ทุกประเภทเลยนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นงานบูลีนงานอื่นๆเนี่ยที่ขึ้นโทโปโลจีขึ้นโพลีกอนเองเนี่ยบางทีเราขึ้นโดยที่ยังไม่ต้องเจาะช่องก่อนนะครับให้เราขึ้นเป็นตัวเบสก่อนเอาไว้เนี่ยก็คือตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเบสนะครับอย่างเงี้ยเรียกเป็นเบสก่อนขึ้นมาแล้วเราจะใส่ดีเทลอะไรลงไปเนี่ยเราก็ค่อยมาเจาะช่องหรือมาทำอะไรอย่างที่เราต้องการแล้วก็มาแก้ไขอาการ Pinching ด้วย Shrink Wrap Modifier นะครับโอเคสำหรับวิดีโอ Boolean and Sub D Series ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ